ชาชนโดยชมรมทนายความจังหวัดพัทยา กฎหมายคู่ประชาชนวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคำถามที่ได้มาส่งมาให้เรานะครับเพื่อที่จะให้ได้ทนายนะครับได้ตอบแล้วก็ให้ความกระจ่างกับพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมกฎหมายคู่ประชาชนที่จะออกอากาศหลังข่าวอาชญากรรมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับกระแสในช่วงนี้เรื่องของสัตว์นะครับก็ค่อนข้างที่จะดังและก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากแต่ทีนี้ชาวบ้านนะครับอาจจะมีข้อสงสัยว่าสัตว์ประเภทไหนมีการแยกแยะประเภทหรือเปล่าหรือว่ามีระดับความรุนแรงในการละเลยที่จะไม่เลี้ยงดูในการทารุณกรรมสัตว์ประเภทอื่นๆเนี่ยเขาแยกแยะอะไรกันอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้จะได้รับความกระจ่างนะครับจากทนายธนเศรษฐ์ตุ้มทองประธานชมรมทนายความจังหวัดพัทยาที่จะมาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้มีการส่งคำถามเข้ามาผ่านทางรายการสวัสดีครับทนายครับสวัสดีครับช่วงนี้กระแสข่าวเรื่องของสัตว์ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะแรงมากครับช่วงนี้แต่เราไม่พลาดพิงดีกว่านะเราพูดตามภาษาชาวบ้านที่เราได้สัมผัสกันดีกว่านะครับถามว่านะครับว่าพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยนะฮะคุ้มครองสัตว์เนี่ยชาวบ้านเขาอาจจะถามว่าคุ้มครองสัตว์ไหนบ้างมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ส่วนมากเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นแค่สุนัขแล้วก็แมวที่อยู่ในบ้านนะครับมีการแยกแยะประเภทอะไรต่างๆไหมฮะทนายครับคืออย่างนี้คือสัตว์เนี่ยหมายความว่าสัตว์เนี่ยที่โดยปกติเลี้ยงไว้ไว้ในบ้านสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติสัตว์ใช้งานสัตว์เลี้ยงเพื่อพาหนะสัตว์เลี้ยงไว้เพื่อกินเป็นอาหารสัตว์ที่ใช้ในการแสดงหรือสัตว์ที่อยู่เลี้ยงเพื่อการใดๆก็แล้วแต่พวกนี้มันอยู่ในความหมายของคำว่าสัตว์ทั้งนั้นงั้นก็แสดงว่าพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยนะก็สามารถที่จะครอบคลุมดูแลสัตว์ทุกประเภทคุ้มครองสัตว์ทุกประเภทครับไม่ว่าจะเลี้ยงเองหรือว่าอยู่ตามธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่ใช่ครับทีนี้นะครับเอาละหลังจากที่มีพรบคุ้มครองสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างไหนที่เขาเรียกว่าทารุณกรรมสัตว์ครับทารุณกรรมสัตว์เนี่ยหมายความว่าการกระทำหรืองดเว้นกระทำการใดๆที่ทำให้สัตว์เนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานทุกทรมานมันจะแยกไหมฮะทั้งจิตใจหรือไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตใจทุกอย่างได้รับความเจ็บปวดเจ็บป่วยทุพพลภาพและมีผลให้ทำให้สัตว์นั้นตายครับให้หมายความรวมถึงสัตว์พิการสัตว์เจ็บป่วยสัตว์ชราสัตว์ที่ตั้งท้องเพื่อที่เราเอามาเพื่อแสวงหาประโยชน์จากสัตว์เนี่ยพวกนี้คุ้มครองหมดเดี๋ยวนะฮะมีคำหนึ่งที่ทนายบอกว่านำเอาสัตว์ไปแสวงหาผลประโยชน์ใช่ผมก็เห็นเขาขายก็คือหมายถึงสัตว์พิการสัตว์เจ็บป่วยสัตว์กำลังตั้งท้องการใช้สัตว์ประกอบกามกิจอันนี้ก็ผิดด้วยเข้าข้อสันนิษฐานว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เช่นกันแต่ในเรื่องของสัตว์ที่นำไปแสดงเนี่ยอันนั้นไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหมครับก็ทารุณสัตว์คือทำให้สัตว์เนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานจิตใจและร่างกายแต่ถ้าไม่เข้าแบบนี้มันก็ไม่เป็นการทารุณกรรมสัตว์ครับผมแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ขายพวกสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆที่ตามตลาดแหละฮะอันนั้นเนี่ยมันเข้าข่ายที่ผิดพรบคุ้มครองสัตว์ไหมฮะอันนี้เราต้องแยกคือการเอาสัตว์มาขายเนี่ยตามตลาดทั่วๆไปเนี่ยมันไม่มีความผิดแต่จะมีความผิดตามพรบนี้หรือไม่เราต้องพิจารณาว่าการที่เขาขนส่งสัตว์มาการที่เขาขังสัตว์อยู่ในกรงมันเหมาะสมไหมการขนส่งเนี่ยกฎหมายบอกว่าการขนส่งสัตว์การเลี้ยงดูสัตว์การให้อาหารอะไรเนี่ยต้องเหมาะสมตามชนิดตามสภาพและตามขนาดของสัตว์นั้นๆด้วยเมื่อสัตว์ตัวใหญ่แต่ใส่กรงเล็กนิดเดียวให้มันอยู่ลำบากเนี่ยหรือว่าปล่อยมันอยู่ยังไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำกินอันนี้มันเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์คือเราต้องดูพฤติกรรมของคนที่นำสุนัขมาขายว่าเขาทารุณกรรมไหมแต่ส่วนการมาตั้งขายปกติอันนี้ไม่ผิดหรอกครับอันนั้นไม่ผิดนะครับแต่ดูพฤติกรรมและก็เจตนาอะไรของเขาว่าสัตว์เนี่ยนะฮะได้รับความทุกข์ทรมานอะไรหรือไม่อย่างไรใช่ครับและทีนี้เนี่ยหลายบ้านนะครับส่วนมากก็นิยมเลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวตอนเล็กๆก็น่ารักเนี่ยฟูมฟักอย่างดีนะครับพอขนมันเริ่มร่วงปรากฏว่าเอาไปทิ้งที่วัดบ้างเอาไปปล่อยข้างทางบ้างอันนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายความผิดพรบคุ้มครองสัตว์ไหมฮะทนายครับพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยกำหนดไว้เลยว่าเจ้าของเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยดูแล
ด้วยความเหมาะสม อืม ตามชนิดสภาพแล้วก็ขนาดของสัตว์แต่ละชนิด อือฮึ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงอยู่เนี่ยแล้วอยู่ๆไปปล่อยเนี่ย ครับ อันเนี้ยเข้าข่ายพรบสัตว์คุ้มครองเรื่องนี้ด้วย เอาไปปล่อย ไปปล่อย คุณก็มีความผิดแล้ว มี นะ ความผิดครับ แต่ถ้าสมมติว่ายังเลี้ยงอยู่ในบ้าน แต่ทำให้มันเนี่ยนะฮะมีผลกระทบกับเรื่องร่างกายและก็จิตใจ มันก็มีความผิดด้วยเช่นกัน อันนี้ก็มีความผิดตามพรบคุ้มครองสัตว์อยู่แล้วว่าทำให้ทารุณกรรมสัตว์ อือฮึ อันนี้ผิดอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็แล้วแต่ แต่ประเภทไหนก็แล้วแต่ อ่าบางทีเลี้ยงนกแก้ว บางทีเลี้ยงงูเหลือมไว้ในบ้านก็มีนะ ก็ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ครับผมอะไรทีนี้เนี่ยประเภทที่ว่านะครับ บางคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะนำเอาสุนัขและก็แมวมาทำเป็นอาหาร ครับ อย่างนี้เนี่ยขนาดเอาไปปล่อยยังโดนความผิดเลย เดี๋ยวก่อนแยกประเภทก่อนว่า ครับ การที่จะเอาไปปล่อยนะครับ ครับ เอาไปปล่อย กับการที่เอาเนื้อเนี่ยนะฮะไปบริโภคเป็นอาหารความผิดจะมีมากน้อยหรือว่าเท่ากันยังไงบ้างฮะ คือแยกกันนี้นะคือกฎหมายเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ ครับ ถ้าเกิดทำให้สัตว์ได้รับความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจิตใจร่างกายเนี่ยตามที่ผมกล่าวไว้ตอนแรกเนี่ยอันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท ส่วนการเอาไปปล่อยเนี่ยโดยที่เราไม่เลี้ยงดูเนี่ย ครับ อันนี้มีโทษปรับอย่างเดียวคือปรับไม่เกิน 40,000 บาท ครับ อืม อันนี้จะแยกประเภทคือการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยกฎหมายให้ข้อยกเว้นไว้ว่า สัตว์ที่ฆ่าเพื่อเป็นอาหาร ครับ แต่ต้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อเป็นอาหารนะพวกนี้ไม่มีความผิด แต่ถ้าเกิดว่าไปฆ่าสัตว์บ้านอย่างที่เราเลี้ยงเนี่ยอย่างสุนัขอย่างแมวพวกนี้ ครับ มันก็จะเป็นการความผิดตามพรบนี้คือทารุณกรรมสัตว์คือทำให้สัตว์ทุกข์ทรมาน แล้วก็ทำให้สัตว์นั้นตาย อืม อันเนี้ยผิดจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้คือโทษนะครับคุณผู้ชม ครั นะ บ ก็จะแยกออกไปการนำเอาสัตว์เนี่ยไปปล่อยกับนำเอาสัตว์เนี่ยนะฮะมาทำเป็นอาหาร ครับ ทำเป็นอาหารกับการที่ทำร้ายมันจนทำให้แบบว่า มัน จะ ตาย มันจะถึงตายเนี่ย ครับ ก็คือโทษเดียวกัน โทษเดียวกันครับ แล้วในกรณีที่ว่าถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยขับรถไปแล้วก็ไปชนสุนัขหรือว่าแมวจนมันตายเนี่ยนะ ครั ฮะ บ มันจะมีความผิดอะไรยังไงบ้าง ถ้าเป็นต้องแยกเป็น 2 กรณีก่อนคือ ครับ หนึ่งเราไม่ได้ตั้งใจ ม คือเราอาจจะประมาท ม แล้วขับรถไปชนสัตว์คนอื่นเสียหายหรือว่าตายเนี่ย ครับ ชนสัตว์คนอื่นตายขอโทษที อ่าฮะ อันเนี้ยถ้าเราเจตนาเนี่ยมันก็เข้าความผิดตามพรบคุ้มครองสัตว์อยู่แล้ว อ่าฮะ ถ้าเราตั้งใจขับไปชนนะอันเนี้ย ครับ ผิดแน่นอน อ่าฮะ แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเนี่ยอันเนี้ยมันก็ไม่ผิดแต่มันอาจจะไปผิดกฎหมายอาญา ครับ คือกระทำโดยประมาท อ่า ถ้าสัตว์มีเจ้าของ ครับ อาจจะมีความผิดทำให้เสียทรัพย์ อืม ด้วย ถามต่อไปกันแล้วกัน ระหว่างที่สัตว์เดินข้ามถนน ครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ขับรถชนไป โดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะชนมัน ครับ รถเราเสียหาย อันนี้ใครรับผิดชอบนะฮะ อันนี้อธิบายฟังเพิ่มเติมนิดนึงคือ ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ย ครับ เขาห้าม อืม จูงสัตว์ หรือเลี้ยงสัตว์บนถนน อืม เพราะฉะนั้นถ้ามีคนจูงสัตว์หรือว่าเลี้ยงสัตว์หรือปล่อยสัตว์เนี่ยให้วิ่งขึ้นบนถนนเนี่ย ฮะ แล้วทำให้คนขับรถผ่านมาเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ย ฮะ อันเนี้ยคนที่ขับรถเนี่ยอาจจะไม่ผิดด้วยนะ อืม แต่เจ้าของสัตว์น่ะอาจจะต้องรับผิดชดใช้เงินค่าเสียหายให้กับคนขับรถอีกด้วย ต่างจังหวัดมีบ่อยนะคุณผู้ชม ครั ฮะ บ ทั้งวัว ทั้งควายเวลาข้ามถนน ก็ปรากฏว่ารถชน วัวตาย รถพัง ครับ พอไปตามหาเจ้าของไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมไม่มีใครยอมรับว่าวัวหรือว่าควายตัวนั้นเป็นของเจ้าของเอง ครับ หมายถึงว่าเจ้าของวัวเจ้าของควายเจ้าของสัตว์เนี่ยต้อง ครับ เป็นคนที่รับผิดชอบกับ ต้องรับผิดชอบเห ที่ ตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมฮะว่ากรณีนะครับที่ได้มีพรบคุ้มครองสัตว์นะครับก็ทำให้เรื่องต่างๆนะครับบนสังคมเนี่ยนะฮะก็รู้จักที่จะรับผิดชอบนะครับบางครั้งเนี่ยเราเห็นแล้วนะฮะว่าสุนัขและก็แมวนำมาเลี้ยงด้วยกระแสนิยม หรือว่าความรักเพียงชั่วครู่หรือเปล่า เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าริมทางต่างๆเนี่ยสุนัขและแมวเยอะมากที่คนเอาไปปล่อย ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยถามต่ออีกนิดหนึ่งนะครับทนายครับว่าในกรณีที่ผมเนี่ยนะฮะเห็นแล้วสงสารสุนัขแล้วก็แมวอยู่ข้างทางอ่ะเยอะๆแล้วผมก็เก็บเอามาเลี้ยงพอผมเก็บเอามาเลี้ยงพอดีเนี่ยบ้านผมเนี่ยมันก็เป็นทาวน์โฮมบ้านติดบ้าน แล้วก็เสียงสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยมันดัง ครับ อย่างนี้เนี่ยสร้างกลิ่นแล้วก็สร้างมลพิษทางเสียงเนี่ยข้างบ้านเขาจะฟ้องผมได้ไหม อันเนี้ยมันเป็นความผิดฐานทำให้เกิดการเดือดร้อนรำคาญ อันเนี้ยมีความผิดแต่มันเป็นแค่โทษปรับเท่านั้นเองครับ ยังไงก็ตามแต่ถ้าใจบุญ
ก็ควรที่จะไปหาสถานที่ที่มันเหมาะสมจะดีกว่านะ ใช่ครับ เพราะไม่งั้นถ้าสมมติว่าไปทำให้ข้างห้องข้างบ้านเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยก็ซวยเราเพิ่มไปอีก ครับเราก็เดือดร้อนไปอีก ครับ ด้วย ผม เหอนกัน และต่อเลยฮะว่าถ้าในกรณีที่นะครับว่าสุนัขและก็แมวของเราเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมีเชื้อพิษสุนัขบ้าและไปกัดบุคคลอื่น ครับ จนทำให้จนถึงแก่ความตายเพราะมันไม่มียารักษาโรคของโรคพิษสุนัขบ้าได้ ครับ อย่างนี้เนี่ยเจ้าของมีความผิดมากน้อยขนาดไหน คือตามกฎหมายแล้วเนี่ยเจ้าของสัตว์เนี่ยจะต้องควบคุมดูแลสัตว์ให้อยู่ในในกรอบ ครับ ของสัตว์นั้นๆน่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเราปล่อยสัตว์หรือว่าไม่ดูแลสัตว์จนสัตว์เนี่ยออกไปกัดคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบตามนั้น หมายถึงว่าเจ้าของสัตว์ เจ้าของสัตว์ต้องรับ ผิด ผิดชอบครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าของสัตว์ที่ต้องเลี้ยงดูและควบคุมสัตว์ให้ได้ ครับผม ครับ แล้วช้างที่เขาเร่ซื้อขายกล้วยขายอ้อยอ่ะ ครับ มีความผิดเดียวกันหรือเปล่าฮะ อันเนี้ยถ้าเกิดช้างที่มันมีสภาพสมบูรณ์นะครับ พวกเนี้ยมันก็ไม่ผิดพรบคุ้มครองสัตว์มันอาจจะผิดพรบอื่น อาจจะเป็นพรบจราจรที่เอาช้างเข้ามาแล้วกีดขวางการจราจร พวกเนี้ยอาจจะผิดพรบอื่น แต่ ครับ ตามพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยเขาไม่ผิด อ่ะเรื่องของพรบคุ้มครองสัตว์ครับทนายธนาเศรษฐ์ครับ ครับ มีอะไรฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้เชิญเลยครับ ครับเรื่องของพรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยจริงๆมันเพิ่งมีมาเมื่อปี 2557 ครับช่วงหลังเนี่ยก็จะมีกระแสของกลุ่มคนรักสุนัขรักแมวเยอะมากเวลามีข่าวสุนัขโดนทำร้ายหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาก็แชร์แค่ภาพมา ครับ แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นผมอยากให้คนรักสัตว์เนี่ยใช้วิจารณญาณนิดนึงก่อนที่เราจะไปต่อว่าหรือว่าไปให้ร้ายกับคนที่เขาอ้างว่าคนเนี้ยทารุณกรรมสัตว์ เพราะฉะนั้นไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นสัตว์เนี่ยมันเป็นเพื่อนกับมนุษย์เนี่ยมานานมาก เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูสัตว์ หรือว่าการใช้งานสัตว์เนี่ยมันก็ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย เพราะฉะนั้นการอยากได้สัตว์มาเลี้ยงสักตัวเนี่ยเราต้องคิดว่าเราสามารถเลี้ยงได้ไหมสามารถเลี้ยงมันได้จนตลอดชีวิตของมันหรือไม่ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่สามารถที่เลี้ยงมันได้ตลอดเนี่ยก็อย่าไปเลี้ยงเลยครับ เพราะว่ามันเป็นภาระของสังคมด้วย ถ้าเกิดเราไปปล่อย แล้วสุนัขหรือแมวที่เคยอยู่ในบ้านเนี่ยเอาไปปล่อยเนี่ยมันไม่คุ้นคนอื่นหรอกครับ มันเจอใครมันก็อาจจะมีอาการดุร้าย และตอนเนี้ยโรคระบาดของพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันรุนแรงมาก ครับ และสุนัขหรือแมวหรือสัตว์ที่มันอยู่ตามข้างถนนหรือตามชุมชนต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้รับการฉีดวัคซีน อืม เพราะฉะนั้นการเลี้ยงเนี่ยควรจะดูแลเขาให้ดี และดูแลให้ตลอด อย่าปล่อยเขาทิ้งกว้าง ครับผมยังไงก็ตามแต่นะครับในเมื่อตั้งใจจะเลี้ยงก็เลี้ยงให้มันจนอายุขัยของมัน ใช่ จะเสร็จสิ้นลงนะครับ ครับ วันนี้ครับขอบคุณทนายธนาเศรษฐ์ตุ้มทองประธานชมรมทนายความจังหวัดพัทยาขอบคุณครับ พรบคุ้มครองสัตว์นะครับคุณผู้ชมฮะก็มีมาตรการนะครับในการที่จะเอาผิดนะครับบางคนเนี่ยนะฮะเอาสุนัขหรือว่าเอาแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะฮะไปปล่อยโดยไม่ใช่เหตุนะครับรวมไปถึงการทารุณกรรมสัตว์หรือว่านำเอาเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่เป็นเนื้อบริโภคนะฮะไปรับประทาน อันนี้ก็ถือว่ามีความผิดด้วยเช่นกันอย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์นะครับทุกสิ่งมันก็เป็นสิ่งที่มันมีลมหายใจมันมีชีวิตมีเลือดเนื้ออยู่ เพราะฉะนั้นนะครับเราควรที่จะอยู่ร่วมโลกด้วยสันติสุขจะดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะครับก็ยังคงมีประเด็นอื่นๆนะครับที่น่าสนใจจากทางทีมข่าว TNN News ให้ได้มีการติดตามกันต่อครับ